วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกรด Customization หรือการวาดเกรดด้วยตัวเองกันนะคะซึ่งในวิดีโอก่อนหน้านี้เราได้สอนการสร้างเกรดในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าเกรดมาจากไฟล์ CAD ที่เราได้ทำการออกแบบเอาไว้แล้วการวางเกรดจากคำสั่งเกรด Location Advisor หรือการใช้ฟังก์ชันวิสัทที่จะมีแบบของเกรดให้เลือกแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมของแต่ละชิ้นงานค่ะการปรับแต่งเกรดด้วยตัวเองจะเหมาะในกรณีที่เราต้องการออกแบบตำแหน่งเกรดแบบเร็วและมีตำแหน่งไว้ในใจอยู่แล้วเพราะในบางครั้งที่เป็นงาน New Model เรายังไม่แน่ใจว่าตำแหน่งเกรดตรงไหนถึงจะเหมาะสมฉะนั้นฟังก์ชันนี้จะช่วยให้เราสามารถทดลองวางเกรดแบบคร่าวๆแล้วลองรันแบบ Quick Flow ก่อนได้เพื่อเปรียบเทียบผลจากการวางเกรดณตำแหน่งต่างๆซึ่งวิธีนี้จะช่วยประหยัดเวลาในการออกแบบและการรัน Simulation ได้ค่ะหลังจากที่ Import ตัวชิ้นงานเข้ามาแล้วให้เข้าไปที่แถบ Tool และกดเลือกหน้าต่างเป็น Full Window ก่อนเพื่อที่เราจะสามารถหาจุด Reference ได้ง่ายขึ้นโดยในวันนี้เราจะทำการวาดเกรดให้ขึ้นไปด้านบนตรงบริเวณกลางชิ้นงานค่ะเริ่มทำการวาดเกรดโดยเลือกคำสั่งลายจากนั้นเลือกจุดที่เราต้องการวางตำแหน่งเกรดในนี้จะขึ้นเป็นจุด Center นะคะให้เราเลือกคลิก1ครั้งแล้วพยายามลากให้เส้นขึ้นไปอยู่ด้านบนจะเห็นว่าในมุมมองแบบ Perspective ซอฟต์แวร์จะหาเส้นอ้างอิงค่อนข้างยากตรงนี้ให้เราลองเลือกวางเส้นในมุมมองที่ง่ายขึ้นเช่นหน้าต่างด้านล่างขวาเราจะสามารถลากเส้นให้ไปอยู่ด้านบนได้ค่ะถ้าหากต้องการกำหนดความยาวของเส้นที่ว่าสามารถพิมพ์ตัวเลขลงไปในช่องตรงนี้ได้เลยเช่นต้องการให้เกรดมีความยาว5มิลลิเมตรกรอกเลข5แล้วกด Enter จะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะทำการล็อกความยาวที่ขนาด5มิลลิเมตรให้เราเลยค่ะเมื่อเราได้ขนาดแล้วให้คลิก1ครั้งเพื่อวางเส้นได้เลยหลังจากวางเส้นที่ต้องการเรียบร้อยแล้วให้กลับไปที่มุมมองเดิมโดยการดับเบิลคลิกที่คำว่า Perspective จากนั้นทำการ Attribute เส้นที่วาดเอาไว้เพื่อกำหนดให้เป็นเกรดโดยให้เลือกเส้นที่วาดไว้ให้เป็นสีเหลืองจากนั้นไปที่แถบ Model และเลือกคำสั่ง Attribute ซึ่งในคำสั่ง Attribute เราจะสามารถกำหนดเส้นให้เป็นส่วนประกอบอื่นๆได้เช่น Co-Runner Hot Runner ซึ่งในกรณีนี้เราจะเลือกเป็น Co-Runner Gate ค่ะหลังจากเลือกเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถกำหนดประเภทของเกรดได้ในตัวอย่างนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นEdge Gateกันซึ่งจะเป็นรูปทรงลักษณะสี่เหลี่ยมสังเกตได้ว่าเราจะสามารถปรับขนาดเกรดได้อีกโดยมีทั้งด้านสีแดงและด้านสีเขียวต่อมาจะมาลองปรับความกว้างในด้านสีเขียวนะคะโดยกำหนดให้เป็น3มิลลิเมตรกรอกเลข3แล้วกด Enter จะเห็นได้ว่าขนาดด้านสีเขียวจะกว้างขึ้นตามที่เรากำหนดไว้เรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งเรียกว่า Center Line เมื่อเราติ๊กถูกซอฟต์แวร์จะกำหนดให้เส้นที่เราวาดไว้เป็นจุดกึ่งกลางของเกรดส่วน Orientation Vector จะมีไว้สำหรับกำหนดทิศทางมุมของเกรดค่ะในตอนแรกที่เรากำหนดให้เป็นขนาด5มิลลิเมตรเรายังสามารถปรับความยาวของเกรดได้อีกที่เกรดเล้งให้เราลองปรับเป็น3มิลลิเมตรดูก็จะเห็นว่าขนาดเกรดจะสั้นลงไปอีกและหลังจากที่ปรับทุกอย่างตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วให้กดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะทั้งหมดนี้เราก็จะได้เกรดที่เราวาดและปรับแต่งขึ้นมาเองแล้วนะคะการวาดเกรดด้วยตัวเองในวันนี้ก็จบแล้วค่ะส่วนในครั้งหน้าเราจะมาแนะนำเรื่องการวาดรันเนอร์ด้วยตัวเองกันต่อขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ We are Moldex 3D 2020 Beyond Simulation